รส่งเธอมาคือสั่งให้หนูเงียบไปเลยดีกว่าแต่ไม่ต้องให้บอกให้หนูพูดว่าอะไรที่หนูไม่ได้คิดอ่ะหนูจะทำไม่ได้เราเป็นคนไม่มีฟิลเตอร์ใช่เขาเป็นคนไม่มีฟิลเตอร์มีบ้างก็ได้เวลาประกวดนางงามทุกคนจะต้องแบบเอาตัวเองไปอยู่ข้างหน้าแต่คือมีนเบฟจับมือแล้วโอเคพอถึงเดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังให้เองมันเหมือนรู้จักกันมานานนะคะพี่อ๋อหนูก็ประกวดนางงามมาเยอะแต่หนูไม่เคยมีเพื่อนจริงๆเลยก็มองว่ามีนาคาแรคเตอร์คือเขาเหมือนไม้บรรทัดแล้วมีเหตุการณ์ไหนไหมที่รู้สึกว่าทำให้เรา realize ว่าคนคนนี้เป็นคนสำคัญในชีวิตเราอุ้มตั้งแต่วันที่เอาละค่ะจะจับเวลาแล้วนะคะฝั่งฉุก This is All Stars Unfilteredสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ All Stars Unfiltered เอพิโซดนี้สนับสนุนโดย FTV Clinic Refine Beauty Design by Medical Precision นางงามส่วนใหญ่มักเป็นที่จดจำจากตำแหน่งมงกุฎหรือช่วงเวลาแห่งความสำเร็จแต่หลังจากการแข่งขันจบลงชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไปล่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้หญิง2คนที่มีจุดเริ่มต้นจากเวทีประกวดเดียวกันแต่กลายเป็นคนสำคัญของกันและกันขอต้อนรับอุ้มภวีพรและมีนารินาเข้าสู่ All Stars Unfiltered ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหสวยมากนะคะต้องขอบคุณน้องๆที่มาเป็นเกียรติในรายการพี่นะคะขอบคุณที่เชิญมาเหมือนกันค่ะเพราะว่ารายการนี้เขาดูแบบว่าพูดอะไรที่เป็นแบบมีสาระมากๆแล้วเราเป็นคนไม่มีสาระเหรอลูกมันเป็นอะไรที่หนูไม่ค่อยถนัดเขายังบอกอยู่เลยว่ากลัวแบบเกรงเพราะว่าแบบเขาไม่เคยแบบมาออกอะไรที่มันแบบพูดกันแบบจริงจังดูแบบว่าวัดไมซ์เซ็ตดูแบบว่าจริงๆเราเป็นคนจริงจังก็ได้นะวันนี้ได้ค่ะหนูไม่ฝืนอยู่แล้วใช่เราตอบมาจากใจอยู่อะเราก็แค่เป็นตัวเองได้ถามเลยแล้วกันคำถามแรกอยากรู้ใครส่งเธอมาโอเคค่ะมันยังไงตอนนั้นคือรู้สึกยังไงตอนนั้นพูดตรงๆเลยนะคะว่าเครียดมากพี่อ๋อต้องบอกก่อนว่าหนูอะที่จริงหนูเกิดมาจากนางงามยุคเก่าเลย2017หนูเคยประกวดมาคือโซเชียลหรือว่าดราม่าน้อยมากแล้วด้วยความที่ผ่านมาค่ะหนูเป็นนางรองหนูเป็นฟิลนางรองแต่ว่าต้องบอกเลยว่าหนูไม่เคยโดนใครแบบด่าเลยพี่แฟนนางงามก็ไม่เคยด่าหนูตัวบอสก็ไม่เคยด่าหนูแต่พอเรากลับมาอีกทีกลับมาประกวดอีกทีในยุคที่แบบการประกวดนางงามอย่างเงี้ยมันใช้โซเชียลเข้ามาแบบเกือบ 100% ใช่มันเหมือนเรียลลิตี้เลยแล้วอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโหหนักจังเลยอ่ะพี่เราจะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนักมากร้องไห้หนักมากค่ะร้องไห้หนักมากร้องไห้เลยคืนนั้นหนักมากตรงนั้นเลยใช่ค่ะเราคิดไหม1-76ค่ะเธอคิดแล้วเธอจะชนะวันนั้นน่ะเอาจริงๆพอเกิดเรื่องวันนั้นหนูปล่อยเบอร์เลยปล่อยเบลอไม่ได้หวังมงด้วยไม่ได้หวังมงตอนนั้นสนิทกันหรือยังสนิทแล้วค่ะตั้งแต่เข้ากองเลยใช่ค่ะแล้วเราทำยังไงเพื่อเราโดนดราม่าขนาดนั้นต้องสมน้ำหน้ามันไหมไม่รู้สึกโกรธโกรธเพื่อนไม่ใช่เอาได้ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราทำผิดอ่ะเราก็เป็นคนที่มี mindset ที่โอเคที่จะแบบตักเตือนเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะใหญ่กว่าสิ่งที่เขาทำก็เลยรู้ว่าจะต้องเครียดใช่ความเข้าใจผิดแล้วก็มันเป็นช่วงที่หนูอ่อนแอมากแต่ว่าจริงๆเลยนะพี่อ๋อคือมีนาคนเดียวคือวีนาคนเดียวเลยอะทำให้หนูแบบยังมีใจที่จะอยู่ตรงนั้นต่อแต่ว่าก็ชนะมาได้นะเพราะอะไรณตอนนั้นใช่ไหมคะส่วนตัวมองว่าเราอดทนหนูคิดว่าที่พี่วัดให้หนูมงมาเพราะว่าหนูเป็นคนที่อดทนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขารู้จักหนูมาตั้งแต่หนูอายุแบบยังไม่ถึง20อะค่ะเรารู้จักกับเขามานานมากๆแล้วพอวันนี้เรากลับมาที่หนูเคยบอกว่าหนูอะใช้คำว่าหนูเป็นนางงามมืออาชีพอะหนูสามารถใช้คำนั้นได้เลยเพราะหนูแบบสะสมประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้ในการเป็นตรงนี้มาค่อนข้างเป็น10 ปี
มันก็เลยทำให้อุ้มมองว่าพี่วัดเขาก็มองว่าหนูอะสามารถไปเป็นตัวแทนประเทศได้นะถ้าสมมุติแบบมีเรื่องอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างกับเหมือนตอนดราม่าที่เข้ามาอย่างเงี้ยหนูก็รับมือกับมันได้หนูก็ผ่านกับมันมาได้ซึ่งอย่างที่ทุกคนก็รู้ว่าเวลาใครก็ตามที่เราเป็นผู้ชนะเราเป็นมงใหญ่เนี่ยมันมาพร้อมดราม่าอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะดีเพอร์เฟกต์ 100% ขนาดไหนถ้าหากว่าผ่านฉันไปได้เธอก็รับมือทุกคนได้ ใช่ค่ะ แก ก็ จะคิดแบบ ไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วล่ะ แล้วอย่างนี้หลังมงอะค่ะมันก็จะมีกระแสว่าน้องอะดูไม่เป็นควีนในอุดมคติอาจดูไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยน้องคิดว่าน้องจะตอบกับคำวิจารณ์นี้ยังไงมันเป็นเรื่องปัจเจกมากๆค่ะพี่อ๋อคนสวยของเรามันไม่เหมือนกันบางคนมองว่าเนี่ยคนนี้สวยจังเลยอีก2คนบอกคนนี้ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปัจเจกซึ่งหนูไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดของเขาได้เลยสุดท้ายอ่ะหนูมองว่าณวันนั้นหนูทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดที่จริงหนูว่าหนูปรับตัวด้วยซ้ำนะที่บอกว่าหนูอ่ะเป็นนางงามสมัยก่อนคือหนูเหนื่อยมากคือมันเป็นแค่เนี้ยนางงามอ่ะนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยตื่นใช่ตาต่อนยอนมากพูดน้อยแต่พอมันเปลี่ยนยุคมันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนพี่ฟ้าเนาะพอพี่ฟ้าเข้ามาแบบมันต้องสนุกมันต้องแบบใช่เหมือนตัวพี่นวัดเองก็เป็นคนบอกว่าอยากให้หนูอ่ะดูสนุกขึ้นอยากให้ทุกคนแบบรู้ตัวตนของเรามากขึ้นในตัวตนซึ่งหนูก็เลยทำซึ่งตัวตนของเราคือความเงียบ ความเงียบดังนั้นหนูก็เลยแบบปรุงแต่งขึ้นมาเลยว่าให้มันดูฉันสนุกเนี่ยทุกคนมาเป็นตัวแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จริงก็เป็นตัวแม่ค่ะแต่ว่าเป็นตัวแม่เงียบๆก็เลยจะต้องสนุกเฮฮาโบกเวกขึ้นมาเพื่อที่จะไปแมทช์กับ energy ของสาวงามหลายๆคนเข้าใจมันจะได้ดูสนุกขึ้นใช่ความเป็น MGI ความเป็นแกรนด์เนาะใช่ค่ะแล้วมีนาล่ะหนูผ่านการประกวดมามันสอนอะไรหนูบ้าง ได้บทเรียนอะไรมาบ้างมีเน้นมันก็สอนเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเป็นคนที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากพี่เชื่อในแง่ของความคิดและการกระทำหนูจะไม่พูดหรือทำอะไรที่มันย้อนกับข้างในของหนูคือสั่งให้หนูเงียบไปเลยดีกว่าแต่ไม่ต้องให้บอกให้หนูพูดว่าอะไรที่หนูไม่ได้คิดอ่ะหนูจะทำไม่ได้แล้วก็อะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ไปทำผิดต่อใครมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันเป็น มันมีคนสนใจเสมอถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำอะไรต่อตัวเขาแต่มันมีผลต่อใจเขาทุกสิ่งที่เราพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ระวังคำพูดมากขึ้นแล้วก็คิดก่อนทำมากขึ้นแล้วก็เงียบมากขึ้นจากที่เงียบอยู่แล้วสงบปากสงบคำมากขึ้นคือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนไม่พูดเยอะนะแต่หนูเป็นคนที่พูดอะไรออกมาทีแล้วแบบคนสะดุ้งอ่ะคือหนูอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรที่นั่งตรงเนี้ยคิดเหมือนหนูหมดเลยนะแต่ไม่มีใครกล้าพูดแต่หนูจะพูดอันนั้นออกมาแล้วมันก็จะแบบเป็นเรื่องเสมอเราเป็นคนไม่มีฟิลเตอร์ไงใช่เขาเป็นคนไม่มีฟิลเตอร์มีบ้างก็ได้พยายามมากคือแซวนะลูกคือเลยเลือกที่จะเงียบไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราภาพรวมวงการนางงามสอนอะไรเราบ้างถ้าให้พูดในภาพรวมตลอดกี่ปีนะได้มงมา3 ปีมันสอนอะไรเราบ้างหนูว่าวงการนางงามสอนให้หนูโตขึ้นมากๆนะคะรู้จักปล่อยวางรู้จักปลงกับคำพูดหรือความคิดของคนอย่าเอาความคิดของคนที่เขาแบบบางคนเขาไม่ได้รู้สึกดีกับเราหรือว่าคิดกับเราใช่อะไรแบบนั้นค่ะก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นรู้จักปล่อยวางว่าโอเคไม่เป็นไรไม่ชอบฉันไม่เป็นไรฉันก็อยู่ของฉันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องวงการนางงามก็ประมาณนี้เราจะมาขยับมาในเรื่องที่มีความส่วนตัวขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าน้อง2คนน่ะก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ day 1ที่เข้ากองมาก็เลยอยากจะรู้ว่าณวันแรกที่รู้จักกันนะคะประทับใจอะไรในตัวอีกฝ่ายเล่าให้ฟังได้ไหมคือหนูเป็นคนที่แบบเซนส์คนได้อะว่าแบบคนนี้คิดอะไรเฟกหรือเปล่าหรือว่ามาเป็นสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะจับได้ไวมากคือหนูมองแล้วหนูรู้เลยว่าคนเนี้ยคุยกันรู้เรื่องแล้วพอหนูได้คุยได้เจอหนูก็รู้สึกได้ว่าคือเขาเป็นคนที่ไม่เฟกอะแล้วเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะมาแข่งขันอะไรกับเรารู้สึกได้ว่าเขาจริงใจในตั้งแต่แรก
ตั้งแต่วันแรกๆเลย ใช่ใช่ คือโอเคอุ้มอ่ะคงหวังได้มงกุฎแหละแต่เราแค่ไม่รู้สึกว่าเขาอ่ะจะพยายามแข่งจนเรารู้สึกอึดอัดที่จะอยู่ใกล้ไหม เขาไม่ได้แข่งกับหนูเลย เพราะหนู อันนี้เรื่องจริงนะ คือคนอื่นฟังเนี่ยอาจจะคิดโอ๊ยมาประกวดนางงามมันจะเป็นไปได้ยังไงมันก็ต้องแข่งขันกันอยู่ตลอด แต่เชื่อเถอะถ้าทุกคนติดตามทุกอย่างในปีนั้นจริงๆอ่ะต่อให้ไม่ได้เข้าไปอยู่ในกองทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าไอ้สองคนนี้มันไม่ได้แข่งอะไรกันเลยมันรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว จริงหนูงงมากๆค่ะพี่อ๋อเรื่องเนี้ยเพราะว่าสมมุติอะเวลาประกวดนางงามทุกคนจะต้องแบบเอาตัวเองไปอยู่ข้างหน้าแต่คือมีนเบฟจับมือแล้วโอเค พอถึง เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังให้เองไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างๆ หลบอะพากันหลบ มันไม่ใช่แค่แบบว่าหนูไม่ได้แข่งกันเองนะหนูก็ไม่ได้แข่งกับคนอื่นด้วยคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแข่งกับเด็กคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย หนูเป็นคนที่ไม่ได้มีความทะเยอทะยานส่วนตัวนะคะหนูเป็นคนไม่ได้ทะเยอทะยานเป็นคนไม่ชอบทำให้ตัวเองเด่นไม่ชอบชิงดีชิงเด่นแล้วการมาประกวดนางงามอ่ะมันอยู่ในนั้นเดือนนึงอ่ะหนูก็คิดมาแล้วว่าถ้าหนูต้องมี mindset แข่งขันกับทุกคนอย่างนั้นอ่ะหนูอยู่ไม่ถึงเดือนแน่นอนหนูตายหนูต้องทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในนั้นได้ครบเดือนนึงโดยที่สุขภาพจิตอ่ะต้องดีโอเคด้วยเราเคยคิดไหมว่าประกวดนางงามจบไปแล้วจะเป็นเพื่อนกันสนิทกันมาขนาดนี้หนูคิดนะหนูคิดตั้งแต่แรกๆที่รู้จักกันเลยเพราะหนูรู้สึกว่ามันเหมือนรู้จักกันมานานนะคะพี่อ๋อหนูก็ประกวดนางงามมาเยอะแต่หนูไม่เคยมีเพื่อนจริงๆเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบคนที่หนูรู้สึกว่าหนูสบายใจหนูไม่เคยรู้สึกเหมือนที่เขาบอกแหละว่าไม่เคยรู้สึกว่าแข่งกันเองอยู่อย่างนั้นน่ะแบบไม่เคยมานั่งบัฟกันโอ้ยชุดมึงสวยจังโว้ยทำไมชุดก็เป็นอย่างนี้ไม่เคยเลยไม่เคยมีเลยสักครั้งเดียวจริงๆน้องมีนาล่ะคิดไหมว่าวันหนึ่งจะกลายเป็นเพื่อนกันสนิทกันมาขนาดนี้คือณเวลาตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดในหัวว่าแบบเดี๋ยวเราจะต้องมีเพื่อนคนนี้จะต้องอยู่คือมันไม่ได้คิดแต่มันเหมือนสถานการณ์มันพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกลายเป็นแบบนั้นโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของเราหรอกคือเราก็บังเอิญมาเจอกันแต่ณเวลานั้นที่อยู่ในกองอ่ะก็เป็นเพื่อนคนเดียวในความรู้สึกเราที่แบบว่าเหมือนแบบธรรมชาติมันพาไปแล้วมันเหมือนเราได้เจอเหตุการณ์อะไรเยอะมากใน1 เดือนนั้นอ่ะเหมือนที่คนเขาเป็นเพื่อนกันมา10 ปีเขาอาจจะเจอค่อยๆเจออะไรอย่างเงี้ยแต่เราเหมือนโดนยัดบีบอัดอยู่ใน1 เดือนแล้วเราก็ต้องผ่านมันด้วยกันแล้วมันเลยกลายเป็นว่าเราอ่ะสนิทใจกันมากๆงั้นพี่ให้เวลาคนละ1 นาทีได้ไหมอธิบายคาแรคเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจับเวลาเลยมองว่ามีนาค่ะถ้าให้เทียบคาแรคเตอร์อ่ะคือเขาเหมือนไม้บรรทัดไม้บรรทัดดีหรือไม่ดีวะมันเที่ยงตรง มันเที่ยงตรงมันไม่แบบมันมีนาเป็นคนที่ไม่คดเลยเขาไม่โกหกเขาเป็นคนตรงๆใจมากๆถ้าเขารู้สึกว่าโอเคอันนี้มันไม่ดีนะเขาก็จะบอกแต่ถ้านี้ดีนะเขาซัพพอร์ตเลยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเขาเป็นคนมีความฝันแล้วเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำความฝันของเขามากๆเหมือนเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะค่ะพี่อ๋อถ้าสมมุติแบบเขาชอบสิ่งเนี้ยเขาจะชอบอยู่แบบนั้นเขาจะไม่แตกแขนงไปชอบอย่างอื่นเหมือนเขาชอบการแสดงเขาก็จะชอบการแสดงของเขาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่รู้ว่ามันดีไหมเนาะถ้ามีความเป็นศิลปินสูงมีนาให้พูดถึงคาแรคเตอร์ของอุ้มบ้าง1 นาทีหรือว่าอุ้มมันเหมือนเป็นคนที่มีความย้อนแย้งอะฟังตอบยังไงนะคำตอบแต่ละคนนะย้อนแย้งในตัวเองหมายถึงว่าก็คือคาแรคเตอร์เขาถ้ามองภายนอกการแต่งตัวคำพูดไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยคนจะมองว่าแบบดูเป็นคนแรงๆดูเป็นคนจัดจ้านมีชีวิตชีวาแต่ว่าในความจริงแล้วมันเป็นยังไงมันจืดเหรอมันก็คือสวนทางไงมันปรุงจืดหรืออะไรมันปรุงจืดโคตรจืดเอาอย่างนี้ดีกว่าชีวิตมันอะเหมือนพวกแบบง่อมแก่เขารักกันแหละเนาะจริงมันแบบว่าเขารักกันจริงๆนะเป็นคนแบบยอมคนไม่สู้คนแล้วก็อดทนกับอะไรที่ไม่ถูกต้องได้แล้วก็ยอมให้ทุกอย่างมันให้สถานการณ์เนี้ยมันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่ตอบโต้เขากลับเป็นคนแบบนิ่มๆขัดกับคาแรคเตอร์ข้างนอกใช่เพราะว่าดูคาแรคเตอร์ดูเป็นคนดูแรงเหมือนเป็นมือตบใช่เป็นมือตบประมาณนั้นมีนาซะอีกที่ดูเป็นคนใช่ดูแบบเป็นคนหวานๆไม่แบบลุกเขาดูแบบไม่ใช่อย่างนั้นนะอะไรเงี้ยอุ้มก็เลยแก้ไขค่ะ
ด้วยการไปทำหน้าใหม่ให้มันดูซอฟต์ลง แล้วอย่างนี้ถ้าให้พูดถึงความชอบในตัวคนข้างๆเรา ชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเขาถ้าเป็นอุ้มเหรออุ้มชอบความหนักแน่น ม ซึ่งเพราะมันเป็นสิ่งที่อุ้มขาด อุ้มขาดความหนักแน่น อุ้มขาดความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบกล้าตัดสินใจอะใจเด็ดอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าสู้อุ้มเป็นคนไม่กล้าสู้คน อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถึงกับเชื่อมั่นในตัวเอง ใช่ มาก ใช่ค่ะ แม้ อุ้ม ลึกๆ เป็นคนไม่ที่จริงไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะน้อยแล้วอุ้มมาอยากได้เนี่ยอยากได้สิ่งนั้นจากเขาใช่แบบเอามาสักนิดนึงถามว่าก็ได้นะคะเดี๋ยวมันก็ได้มากขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงในจุดที่เรารู้สึกว่าเรากล้าตัดสินใจเหมือนถ้าพี่อ๋อแบบว่าวันนี้กินอะไรกินกะเพราไหมล่ะได้เราจะเป็นคนที่ตอบว่าบางทีแบบในหัวหนูอยากกินข้าวผัดแต่หนูแบบโอเคข้าวกะเพราก็ได้อะไรอย่างนี้ทั้งที่มันบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอันนี้พี่เข้าใจเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูตัดสินใจเองได้เสื้อผ้าหนูจะเป็นคนจัดแจงให้เขามั่นใจเรื่องเสื้อผ้าใช่ค่ะแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะไม่เลยจะถามมีนาก่อนแล้วเราล่ะชอบอะไรในตัวอุ้มคิดนานว่ะคิดนานก็จริงๆมันก็เยอะจริงๆอ่ะหนูไม่มีปัญหาอะไรในสิ่งที่เขาเป็นเลยเพราะไม่อย่างนั้นมันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้เนาะแต่ถ้าจะให้พูดหนึ่งอย่าง คือหนูก็ชอบที่เขาเป็นคนง่ายๆนะอะไรก็ได้แล้วก็แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรก็ได้แล้วมันอะไรก็ได้จริงๆว่าจริงๆจริงๆอะไรก็ได้เพราะหนูก็คิดว่ามันอะไรก็ได้จริงๆแต่แค่อยากรีเช็คได้หมดจริงๆเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ใช่อะไรก็ได้หนูเป็นคนมีอันนี้ไม่ได้มีเม็ดเยอะมันเลยกลายเป็นเติมเต็มกันเนาะใช่ค่ะเหมือนหญิงกับหยางอุ้มว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยแบบไม่ทะเลาะกันใช่แล้วก็เขาเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยหรือเปล่าไม่คิดโอเคไม่คิดจริงๆอีกแล้วไม่คิดจริงๆถ้าพูดตามตรงหนูก็เป็นคนที่ไม่ได้เพอร์เฟกต์บางครั้งหนูก็พูดอะไรที่ไม่ดีบางครั้งหนูก็อาจจะทำอะไรที่มันหักหานน้ำใจคนอื่นบ้างเพราะถ้าเป็นคนที่แบบคิดนี่ยิบย่อยอย่างเงี้ยอาจจะเสียใจหรือว่าบ้างเราเคยมีทะเลาะกันแรงๆบ้างไหมแชร์ได้ไหมไม่เคยงอนกันอะไรอย่างงี้เคยไหมงอนหนูมีงอนงอนเพราะอะไรด้วยพูดตรงแชทเอาจริงว่าตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นเรื่องอะไรไม่ตอบแชทนานแล้วหรอนานแล้วพอหลังๆเป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นฟีลแบบงอนแบบไม่ตอบอีกแล้วจนแบบบางครั้งหนูอยากคุยกับเขามากหนูต้องไปถามแม่เขามีนาทำอะไรอยู่มีนาอยู่ไหนอะไรเงี้ยพี่อ๋อหนูต้องไปถามแม่ทำไมไม่ตอบแชทล่ะลูกทำไมหนูไม่ตอบอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดไงอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องใหญ่ส่วนตัวไม่มีอะเราไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่มีนะมีต่อยกันเลยค่ะฉันสัมภาษณ์ใครอยู่ถ้าเรื่องใหญ่อะไม่มีแต่อาจจะเป็นเรื่องยิบย่อยไม่ตอบแชทนี่คือไม่ตอบแชทนานแค่ไหนต้องถามคนจำวันหนึ่งอะเกินใช่หรออุ้ยนานนะเธอถ้าแฟนฉันไม่ตอบแชทฉันเกิน6 ชั่วโมงฉันงอนนะเกินไอ้นี่เกินแล้วแบบเลยหรอคือไอ้ไม่ตอบส่วนหนึ่งแล้วบางทีหนูโทรไปอ่ะไม่รับด้วยปกติหนูจะโทรถ้าเวลาจะโทรไลน์ก่อนเพราะว่ามันอยู่ในอันเดียวกันสำหรับหนูการโทรเบอร์มันคือเรื่องใหญ่แล้วมันก็ยังไม่รับสายอีกอย่างเงี้ยจนหนูต้องโทรเบอร์ไปรับไหมบางทีไม่รับจนถึงไปถึงแม่อย่างเงี้ยต้องบอกแบบแม่มีนาไปไหนอ่ะเกิดอะไรขึ้นมีนาคือบางทีเนี่ยแม่หนูตื่นตุ่มไปด้วยแล้วก็จะโทรมาหาคอนโดทำเป็นเรื่องใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่คือทำเป็นเรื่องใหญ่สิ้นแล้วหรือเปล่าเหลือไว้เพียงชื่อหรือเปล่าไม่แต่ที่เขาพูดมาเนี่ยเขาก็ทำหมดนะแต่หนูไม่โกรธแต่นี่โกรธไงก็แล้วแต่ก็เลือกจะไม่โกรธเองแล้วมีเหตุการณ์ไหนไหมที่รู้สึกว่าทำให้เรา realize ว่าคนนี้เป็นคนสำคัญในชีวิตเราวันที่เก็บตัวอยู่เชียงใหม่ค่ะวันนั้นคือวันใครส่งเธอมา วันใครส่งเธอมาเขาเป็นคนเดียวที่แบบว่าตอนแรกหนูไม่รู้ด้วยซ้ำแต่หนูเข้าไปใน X Twitter อีกทีหนึ่งเนี่ยหนูเห็นแบบเขาทวีตว่า stand by you ใช่แล้วซึ่งแบบมันเป็นแค่เขาคนเดียวที่ทำทำแล้วก็คือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่แบบโอเคมันทำลงโซเชียลไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือเขาคนเดียวเลยที่แบบเหมือนอยู่ข้างๆแล้วแบบเข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจในตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ เราเจอแล้วคู่แท้เพื่อนแท้ ไม่ค่อย เพื่อนแท้ ไม่ค่อยเลยนะคะ แล้วมีนาล่ะเชื่อไหมว่าหนูคิดวันนั้นเหมือนกัน ตอนที่หมายถึงว่าคิดเป็นวันเดียวกันเลยคำตอบคือวันนั้นเหมือนกัน คือวันนั้นมันเป็นวันที่มีประเด็นเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็คือปกติเวลาคุณนวัดเขาบึ้มใส่ใครทุกคนเนี่ยจะต้องไม่มีใครไปทำตัวเข้าข้างคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะต้อง เหมือนเราโยนหินใส่มดแล้วมด ทุกคนเนี่ยจะต้องเฟด เ เวลามีอะไรแบบนั้นทุกคนจะไม่มีใครกล้าแสดงฝั่งที่ชัดเจนอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นที่หนูทำแบบนั้นหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้สนใจว่าการที่หนูทำลงไปมันจะเกิดอะไรหลังจากนั้น เรากล้าที่จะยืนข้างเขาโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกลับมาที่ตัวเราหรือเปล่างั้นถ้าหากว่าวันนี้ให้นิยามความสัมพันธ์ของเรา2 คน1 คำ1 คำจะให้นิยามว่าอะไรมีสิทธิ์พูดแค่1 คำเท่านั้นเลือกเลยหนูมองว่าเป็นบ้าน เพราะว่ามันคือเป็นเซฟโซนแล้วมีนาคิดได้หรือยัง ก็ถ้าสำหรับหนูก็มองเขาเหมือนคนในครอบครัวนะเขาให้ตอบคำเดียวคำเดียวครอบครัวหรือไม่ก็เพื่อนแท้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนที่เราจะรู้สึกว่ามันไม่มีวันที่จะหักหลังเราครอบครัวคำว่าครอบครัวเนาะบ้านกับครอบครัวพี่ว่ามินนิ่งมันคล้ายกันเลย2 คำนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ซีรีส์กันบ้างที่เพิ่งถ่ายไพลอตไปแล้วก็เผยแพร่เราด้วย Under Her Rules ใต้เงาจันทราเป็นยังไงบ้างคิดไหมว่าวันหนึ่ง2 คนจะได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันคิดมาตลอดเลยค่ะตอนนี้เขาอยากเป็นนักแสดงใช่คิดมาตลอดเลยเพราะว่าคือเราอยากเล่นด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เรารู้ว่ามันมีแฟนคลับมีนเบฟเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งแรกเลยที่เราหวังว่ามันจะต้องเกิดขึ้นใช่แต่ก็มันก็อาจจะผ่านช่วงที่เราหวังมากๆจนเราเลิกหวังไปแล้วแล้วมันสิ่งนี้มันมาตอนที่เราเลิกหวังใช่แต่ก็ดีใจมากๆอะไรที่มันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราพี่คิดแบบนี้นะอยู่มาเนี่ยโตมา30 กว่าปีแล้วมันมักจะมาในวันที่แบบเราไม่ตั้งใจเหมือนทำของหายพอลองไม่ตั้งใจหาเดี๋ยวเจอเองจริงใช่ไหมทุกอย่างเลยจริง ที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วทางอุ้มล่ะคิดว่ายังไงตื่นเต้นไหมที่ไม่ได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันตื่นเต้นค่ะพี่อ๋อต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นเรื่องแรกเลยของอุ้มเพราะว่าอุ้มไม่เคยทำงานพาร์ทนี้มาก่อนในพาร์ทของการเป็นนักแสดงเนาะใช่ค่ะไม่เคยได้ทำแล้วก็ต้องย้อนกลับไปว่าที่จริงอุ้มเหมือนแบบบอกตัวเองว่าอุ้มทำไม่ได้อุ้มไม่ถนัดเลยแต่ว่าพอได้มารู้จักกับเขาเขาเป็นคนเหมือนแบบเขารักในสิ่งนี้มากๆเหมือนถามไปกี่ครั้งเขาก็ตอบแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยความฝันของกูจะทำไม่ได้แล้วเราเคยไปงานประกาศรางวัลกันนายเอนเตอร์เทนใช่ไหมใช่นายเอนเตอร์เทนเสร็จแล้วแบบตาเขาไปประกายมากค่ะที่ได้เห็นใช่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดจะเข้าไปหยิบจับมันเลยแต่ว่าคนเนี้ยมันทำให้เราอยากจะลองรู้จักกับการทำงานพาร์ทนี้ดูจังอะไรเงี้ยจนทำให้ไปมาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากทำมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากทำให้ได้ค่ะก็เลยตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็กดดันไหมตอนนี้เหรอคะกดดันอยู่กันค่ะง่ายๆว่าก่อนจะเริ่มถ่ายไพลอตรับบทมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีความกดดันไหมว่าเราจะเล่นได้ไหมนะเราจะทำให้เพื่อนผิดหวังหรือเปล่ามีนเบฟจะชอบไหมอย่างเงี้ยกดดันนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกไงพี่อ๋อคือวันที่ถ่ายไพลอตกันหนูยังไม่รู้กลไกของกองถ่ายเลยหนูถ่ายเสร็จแล้วหนูเข้าเซตถ่ายปึ้งหนูคิดว่าอันนี้เสร็จแล้วอุ้ยเก่งจังเสร็จไวเปล่ามันรับคือมันต้องมีหลายรับกล้องใกล้กล้องใกล้มันเล่นรอบเดียวแล้วมันให้เสร็จแล้วซีนนี้ที่ไหนได้รับอีก3 ซีนใช่พี่ก็บอกอุ้ยดีมากเสร็จแล้วหนูกูก็พอได้นะเนี่ยเปล่ามันมีอีกหลายอันแล้วต้องเล่นเหมือนเดิมใช่ค่ะแล้วหนูไม่รู้หนูแบบมันเป็นอย่างนี้เหรอแบบค่อยๆทำความเข้าใจมันเป็นอะไรใหม่ๆก็เลยทำให้ตื่นเต้นอยากรู้แล้วก็อยากได้ลองทำหลังจากได้ลองทำไปแล้วประมาณนึงคิดว่าอะไรยากกว่ากันระหว่างการเป็นนางงามกับการเป็นนักแสดงการเป็นนักแสดงค่ะ
ยากกว่าเนาะ ยากกว่าค่ะ เพราะว่าเราการเป็นนางงามเรามีประสบการณ์ของเรามาแล้ว1 2 3 4เรารู้แล้วโปรเซสคืออะไรตั้งแต่อายุ17 ใช่ค่ะ พี่อุ้ม แต่ว่าการเป็นนักแสดงหนูเพิ่งมา ใช่ ได้ลองเป็นนักแสดงในตอนที่ตัวเองอายุ30 เออ ถามว่ามันช้ากว่าคนอื่นไหมมันช้ามากนะคะ ใช่ มันช้ามากเลย เพราะว่าคนอื่นเนี่ยแบบมีนาก็เคยได้ลองเล่นตั้งแต่เด็กๆเหมือนหลายๆ คนเขาจบการแสดงมาหรือว่าเขาก็ได้เข้าลองทำอะไรเงี้ยหนูไม่เคยเลย แล้วหนูเป็นยังไง การเป็นนางงามกับการเป็นนักแสดงอะไรท้าทายกว่ากันสำหรับหนู โหตอบยากมากคำถามเนี้ยคือสำหรับหนูอะหนูว่าทุกอาชีพอะมันจะมีความยากแล้วก็ความง่ายที่มันเป็นคนละเรื่องกันมันคงวัดไม่ได้ว่าแบบอันไหนยากกว่า แต่ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยมันเป็นความยากความเหนื่อยที่หนูเต็มใจที่จะสู้ใช่มันก็อยู่ที่ว่าเรารักในสิ่งไหนเราก็ที่จะพร้อมจะแบบยากเราก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ย เรายินดี คือใจเราจะสู้กับมัน แล้วคิดยังไงกับบทบาทที่ตัวเองได้รับในซีรีส์เรื่องนี้จริงๆมันเป็นคาแรคเตอร์ที่หนูยังไม่เคยได้เล่นมาก่อนเลยสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากที่หนูได้เล่นเนี่ยหนูจะเป็นนางร้ายเป็นแบบนิสัยไม่ดีเป็นมือตบมือตบเป็นแบบเวียงวินอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อย่างเรื่องล่าสุดหยดฝนกลิ่นสนิมก็จะเป็นตำรวจเท่ๆแบบห้าวๆมากๆอะไรเงี้ยเนาะใช่ค่ะส่วนเรื่องเนี้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกเลยที่เล่นเป็นคนแบบโลกสดใสเป็นคนโพสิทีฟเป็นคนล่าเริงคิดบวกซึ่งต่างหนู 100% แล้วมันเป็นยังไงมันฝืนมากไหมมันไม่ได้ฝืนมากแต่ว่าหนูก็มีพาร์ทนั้นอยู่ในตัวแต่อาจจะลึกหน่อยมันไม่ได้ออกมาทุกที่ทุกเวลา ลึกเลยมันจะออกมาให้บางคนเห็นเท่านั้นแต่อันเนี้ยหนูต้องเอามันออกมาใช้ตลอดเวลาที่หนูเล่นเป็นอลิสมันเป็นแก๊กใหม่ๆที่เราต้องพยายามงัดมันออกมาให้มันอยู่ได้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่คนยังไม่เคยเห็นเราโหมดนี้น้อยมากทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในคาแรคเตอร์ที่ได้รับแล้วอุ้มล่ะคาแรคเตอร์เราเป็นยังไงเราชอบไหมชอบค่ะแต่ว่ามันยากอะสำหรับตัวอุ้มเพราะว่าอุ้มต้องเป็นเจ้าคนไหนคนอะค่ะพี่อ๋อต้องเป็นคนดุเป็นแบบ perfectionist เป็นโวยวายฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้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 เหมือนแล้วตัวจริงเป็นยังไงอะไรก็ได้ตัดสินใจยังไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยฉันจะเอาวันนี้เอานี้ให้ได้ฉันไม่ชอบอันนี้เธอไปจัดการเดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยหนูไปสั่งใครอ่ะขนาดเลือกข้าวอาหารตามสั่งหนูยังเลือกไม่ได้มันก็เลยเป็นอะไรที่ยากสำหรับหนูแอบยากนะพี่ว่าสำหรับอุ้มที่จะแบบมายากเลยนี้ใช่แต่ก็คิดว่าจะทำมันออกมาได้นี่ค่อนข้างมั่นใจเลยจับไว้นะคะความที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันมันทำให้มันง่ายขึ้นไหมหรือมันยากขึ้นกว่าเดิมมีทั้งสองอย่างมันง่ายขึ้นยังไงมันยากขึ้นยังไงสำหรับหนูนะหนูไม่รู้ว่าเขายากง่ายตรงไหนบ้างแต่ว่าของหนูเนี่ยมันจะง่ายมากถ้ามันเป็นซีนอารมณ์ดราม่าหรือว่าอะไรที่มันต้องใช้ความรู้สึกที่มันดีฟมากๆอ่ะเพราะว่าสำหรับหนูมันง่ายเพราะว่าเรามีแบ็คกราวด์ของเราสองคนเหมือนที่ถ้าสมมุติตัวละครมันต้องรักกันมากอ่ะคือถ้าเป็นนักแสดงปกติเขาต้องมาสร้างแบ็คกราวด์ตัวละครทำให้เรารู้สึกอย่างนี้อย่างนี้อินให้ได้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมีอยู่แล้วถ้ามันสะกิดเรียกออกมานิดเดียวเนี่ยมันได้เลยค่ะแต่ว่ามันก็จะยากตรงที่บางซีน มันเป็นอะไรที่ปกติเราไม่ได้มาทำแบบนี้กันอะที่มันดูลึกซึ้งมากๆเราจะรู้สึกว่าแบบตายละถ้าเล่นกับคนที่มันไม่รู้จักกันไปเลยเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้แค่มันจะแบบเราต้องแบบเริ่มเพราะเราก็ไม่เคยทำเล่นอะไรที่มันแรงๆขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วต้องบอกก่อนหนูสองคนเป็นคนโมโนโทนดีใจก็หน้าเนี้ยเสียใจก็หน้าเนี้ยใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นแต่พอทีเนี้ยต้องมาแบบสมมติต้องมองกันเขินกันอะไรอย่างเงี้ยเขินกันก็หน้านี่ทำหน้ายังไงคือเราเป็นคนเก็บความรู้สึกทั้งคู่หรือเปล่าปะพี่ว่าใช่เป็นคนเก็บหมายหนูเนี่ยเป็นหนักมากเป็นอะไรจะไม่ให้ใครรู้หมายถึงว่าเศร้าซ่อนไว้ดีใจก็ไม่ต้องแสดงออกเยอะเขินก็อย่าให้ใครรู้ซึ่งการเป็นนักแสดงมันไม่ได้ไงใช่การเป็นนักแสดงคือคุณต้องละเอียดในการแสดงความรู้สึกใช้คำว่าละเอียดเลยนะจะเศร้าโศกเสียใจก็คือคนดูจากทีวีก็ต้องเห็นน่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็มีไปเรียนเพิ่มไหมคะ มีไปเรียนค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นอะไรที่มันต้องใช้น้ำตาอย่างเงี้ยหนูสองคนซิงค์แล้วมันไหลออกได้เลยงงไหมใช่เพราะเรามีแบบ attachment เป็น background อยู่แล้วด้วย ใช่ ที่ ค่ะ คิดว่า อย่างนี้ไพลอตที่ถ่ายไปมีซีนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมเล่าให้ฟังได้ไหมคะ อุ้มชอบในไพลอตตอนสุดท้ายค่ะเขาเหมือนเขาเสียใจจากเราอยู่แล้วแฟนเก่าเขาเข้าไปหาเสร็จแล้วเราไปดึงเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยดูส่งน้ำเน่านิดนึงแต่นั่นแหละค่ะแต่ว่าชอบตอนนั้นเธอเป็น รู้สึกว่าใช่ค่ะแล้วแบบของพี่ มัน อะไรอย่า แบบ งเงี้ย สะกิดต่อม ใช่ใช่ใช่ แล้วของมีนาล่ะ ของหนูเหรอหนูคือมันจะเป็นหลายๆซีนที่มันจะเป็นลักษณะเนี่ยเยอะๆมากในไพลอตก็คือซีนที่เราแบบโดนเขาออกคำสั่งอะแล้วเราแบบว่าได้ค่ะได้ค่ะแล้วมันตัดมาเยอะๆๆๆแล้วมันเหมือนเราเป็นพวกแบบเราเป็นคนที่แบบรับใช้เขาอะแต่พอมันตัดเรียงมาซอยกันเยอะๆแล้วหนูว่ามันดูน่ารักดีมันเป็นอะไรที่มีนามันไม่ทำแน่นอนแบบเนี้ยในชีวิตจริงที่แบบคนซีนิวสั่ง ใช่ ต้องทำ แล้วเป็นเลนี่เป็นคนสั่งแล้วปกติไม่สั่งใคร ใช่แล้วหนูนั่งดูแล้วก็มันก็น่ารักดีอ่ะหรือว่าเราเป็นคนไม่น่ารักพอเรามาทำแบบนี้ เราเลยรู้สึกว่าตัวเราน่ารัก ก็ดีนะแฟนคลับได้ไม่เห็นมุมใหม่ๆของเราสองคนบ้าง ใช่เลย อย่างนี้ถ้าหากว่าซีรีส์มันออนแอร์วันที่มันทำเสร็จแล้วอะไรแล้วเนาะอยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆเราอะค่ะดูซีรีส์แล้วแบบรู้สึกหลงรักตัวละครตัวนี้มากขึ้นหรือว่ารักในความเป็นอุ้มแล้วก็มีนามากขึ้น เราคาดหวังให้เขารู้สึกยังไง ยาก พอ มาก ตัวเลยนะคะอันนี้คือวัดกึ่นกันเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะ จะจับเวลาแล้วนะคะล้อเล่นอุ้ม เอามาเลยเอามาเลย เอาก่อนก็ได้ ไม่เอา ไปฉุบ เกี่ยงกันฝั่งฉุกแพ้ แพรเล่าก่อนนะคะ ก่อน สำหรับการเป็นนักแสดงคนหนึ่งการที่ทำให้คนดูเนี่ยตกหลุมรักตัวละครที่เราเล่นได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จหนูจะดีใจมากถ้าแบบคนมันดูเรื่องนี้แล้วเขารักตัวละครนี้แล้วทำให้เขาสนุกกับซีรีส์เรื่องนี้ได้หนูจะถือว่าหนูทำงานได้ประสบความสำเร็จเรา achieve แล้วค่ะส่วนเรื่องคนที่ชอบตัวตนเราถ้ามันมีเนี่ยหนูจะรู้สึกยินดีมากๆแต่ส่วนตัวแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ใช่คนลักษณะที่ใครเห็นแล้วจะมาหลงรัก น่าเอ็นดูอะไรขนาดนั้นไม่ได้คิดว่าทุกคนบนโลกนี้ชอบเราอาจจะไม่ชอบเยอะกว่าด้วยซ้ำฝั่งอุ้มพูดบ้างอุ้มอยากให้เขารักในตัวนานาลินค่ะเพราะว่าสำหรับอุ้มมันคืออาชีพใหม่มันคืออาชีพใหม่สำหรับอุ้มเลยเพราะอุ้มไม่เคยใช้คำว่าเป็นนักแสดงแต่ถ้าครั้งนี้อุ้มเข้ามาเรียกตัวเองว่านักแสดงอุ้มอยากให้เขารักในตัวละครที่อุ้มสรรสร้างให้มันเป็นสิ่งนี้เพราะว่าอุ้มก็คงจะภูมิใจมากๆเหมือนกันถ้าเขารักตัวละครนี้เหมือนที่เราเพราะว่าเราก็คือคนที่อยู่กับมันนานที่สุดเหมือนมันก็เป็นงานมาสเตอร์พีซของเราเนาะพูดถึงเรื่องแฟนคลับของเราสองคนบ้างก็คือมินเบฟเนาะที่ซัพพอร์ตมาตั้งแต่แบบ day 1เลยหลายคนมองว่ามินเบฟเนี่ยเป็นเซฟโซนของพวกเขาแล้วสำหรับเราสองคนล่ะพวกเขาแฟนคลับเป็นอะไรสำหรับเราหนูกล้าพูดเลยนะว่าสิ่งที่ทำให้หนูสองคนยังอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันอยากมีซีรีส์ด้วยกันคือเพราะพวกเขาเลยไม่รู้จะพูดยังไงอะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำอะไรให้พวกเขามันถึงจะพวกเขาจะได้ดีใจกับสิ่งที่เราเขาซัพพอร์ตพวกหนูเยอะมากเหมือนหนูไม่เคยมีแฟนคลับค่ะหนูไม่เคยรู้ว่าการก็มีแฟนนางงามเชียร์หนูเยอะมากนะค่ะแต่ว่าในส่วนแบบของแฟนคลับที่การแบบซื้อขนมมาให้แบบคอยแบบรีทวิตให้เราหรือว่าคอยโหวตให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนแล้วพอวันนี้มันมีพวกเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาบอกว่าแค่ดีใจแล้วที่หนูสองคนอยู่ด้วยกันหนูรู้ค่ะว่าเขาแฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยแต่หนูแค่อยากจะมีชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งให้เขาเอาไปอวดกับคนอื่นว่าเฮ้ยแบบเนี่ยเมนกูอ่ะเมนกูสองคนอ่ะดูซีรีส์แล้วว่าเอาไปอวดได้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้หนูสองคนยังอยู่กันอยู่ตรงนี้จริงๆอันนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นแรงผลักดันแล้วสำหรับมีนาล่ะจริงๆหนูว่าเราก็รู้สึกเหมือนกันนั่นแหละแบบว่าหลายๆเหตุการณ์เพราะเขาทำให้เรามีความอดทนกับอะไรบางอย่างเพื่อให้มันผ่านไปหรือว่าสู้กับอะไรมากขึ้นคือทุนเดิมเราก็
ถามว่าการได้เล่นซีรีส์เนี่ยเราดีใจอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ได้งานอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยก็คือเป็นเพราะแฟนคลับอยากให้เขาภูมิใจในตัวเราเพราะว่ามันก็มีหลายทีที่หนูก็รู้สึกว่าถอดใจแบบไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็กลับมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีคนรอเราอยู่แล้วเขาก็รักเรามากเขาก็หวังมากบางคนนี่เขาหวังยิ่งกว่าตัวเราเองที่หวังด้วยซ้ำทั้งที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการที่เราจะได้เล่นซีรีส์เราจะได้งานอะไรเงี้ยแต่เขาก็ตั้งใจกันมากๆแล้วเคยมีครั้งไหนไหมคะที่เขาทำอะไรให้เราแล้วเราแบบรู้สึกขอบคุณแล้วก็จดจำถึงวันนี้เลยพี่อ๋อรู้ไหมว่าตั้งแต่วันที่มันมีมินเบฟขึ้นมาอะไรที่มันขึ้นเขาเรียกว่าอะไรแบบเป็นจั่วหัวว่าซีรีส์อะพวกเขาเต็มที่กันมากๆสมมุติถ้าสมมุติแบบว่าโอเคเรามีแคมเปญที่เราต้องทำยอดเท่านี้อย่างเงี้ยพวกเขาพร้อมทำอะแบบพร้อมช่วยเราอยากให้เราสองคนไปได้ไกลๆอยากให้เราสองคนเป็นที่รู้จักในวงกว้างเหมือนแบบอยากมองเราจากไกลๆแบบหลายครั้งโดยที่เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากตัวเราเลยนะเหมือนเป็นพี่น้องเราที่พร้อมจะซัพพอร์ตเราทุกอย่างเพื่อให้เราประสบความสำเร็จเขาก็มีความสุขแล้วแบบนั้นไหมแบบนั้นค่ะอยากมีบ้าง เราถ้าหากว่าสมมุติว่าถ้าไม่มีแฟนคลับอะเราสองคนจะเป็นเราสองคนในวันนี้แบบนี้ไหมไม่นะไม่เลยแหละเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในวงการบันเทิงปัจจุบันการที่เราเป็นที่รู้จักหรือว่าเรามีกลุ่มคนที่ซัพพอร์ตเรามันสามารถช่วยให้เราเนี่ยมีงานได้เป็นเรื่องใหญ่ๆเลยแหละเนาะใช่มันก็เป็นเหมือนแบบปกติเราอาจจะเดินแต่ถ้าเรามีแฟนคลับปุ๊บอะคือเราวิ่งได้เลยอะพี่อ๋อเหมือนมีคนรอซัพพอร์ตเราอยู่แน่ๆจากเดิมเราอาจจะปั่นจักรยานพอมีแฟนคลับเราขี่ Mercedes ใช่ฟิลนั้นแบบถ้าสมมุติลูกค้าอยากจ้างงานเราไปออกอีเวนต์หรือมีไปงานอะไรสักอย่างเนี้ยเขาก็ต้องหวังเหมือนกันแหละว่าโอเคเราจะมีจำนวนคนที่จะไปรอดูนะหรือว่าช่วยสร้าง engage ให้กับงานกับแบรนด์ได้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็ถ้าเกิดไม่มีพวกเขาหนูก็อาจจะไม่อยู่ตรงนี้เลยจริงๆไม่อยู่เลยนะเพราะว่าคนสวยก็เยอะแยะใช่หนูอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยก็เยอะแยะเราถ้าหากว่าเราอยากจะใช้โอกาสนี้บอกอะไรกับพวกเขาที่เดินทางมากับเราตลอดเส้นทางตั้งแต่ day 1ที่ผ่านมาอยากจะบอกอะไรเขาคะมันไม่รู้ว่ามันจะพูดคำอะไรได้อีกนอกจากคำว่าขอบคุณซึ่งหนูขอบคุณเขาบ่อยมากแล้วก็ทุกครั้งที่เขาทำอะไรเพื่อหนูอย่างเงี้ยหนูก็จะขอบคุณแต่ว่าทุกครั้งที่พูดนี่รู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆเพราะว่าการที่เป็นแฟนคลับมีนเบฟเนี่ยมันไม่มีอะไรได้มาง่ายเลยไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าอุปสรรคเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางมีซีรีส์เรื่องแรกเนาะหืดขึ้นคอคือเขาสามารถแบบไปดูคู่อื่นไปตามคู่อื่นแล้วมันก็หลายปีแล้วใช่แต่เขาก็ยังอยู่ซัพพอร์ตเราหนูก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานใช่แล้วก็จะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่สร้างปัญหาอะไรให้เขาคอยคอมเมนต์แก้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยได้ยินไหมคะพี่เต๋าน้องจะไม่สร้างปัญหานะคะพี่เต๋าเล็กคอร์ดเรียบร้อยจะพยายามอุ้มล่ะอยากบอกอะไรแฟนๆเหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ยังอยู่กับอุ้มมาตั้งแต่แบบวันแรกจนถึงวันนี้ระหว่างทางมันจะอาจจะมีใครที่ตกหล่นไปบ้างหรือใครใหม่ๆที่เข้ามารู้จักอุ้มเองตัวตนของอุ้มเองก็ขอบคุณมากๆอยากให้ทุกคนภูมิใจว่าไม่ใช่อุ้มคนเดียวนะที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้คนคนหนึ่งมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือการที่อุ้มยังอยู่ตรงนี้ยังอยากทำงานอยู่ตรงนี้เรียกว่าเอาตัวเองยังอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้ก็คือแฟนคลับทุกคนเหมือนกันพวกเขาก็เป็นแรงกระตุ้นในการใช้ชีวิตของอุ้มเหมือนกันก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็มารอลุ้นซีรีส์นะจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะโปรเจกต์นี้อีพิโซดแรกจะมาเมื่อไหร่คิดว่าน่าจะปีนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องวันแต่ยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเป็นเดือนไหนวันไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าแล้วก็หวังว่าจะได้ดูในปีนี้ค่ะโอเคก็มาติดตามชมกันนะคะก็วันนี้เต็มอิ่มนะ
กับความฟินของเราสองคน ฟินไหมไม่ ฟินไหมหรือเป ฟิน ล่า ค่ะพิธีกรสัมภาษณ์ยังฟินเลย ขอบคุณน้องสองคนมาก ขอบคุณมาก ๆที่มาให้สัมภาษณ์กันในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวมินเบฟนะคะขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ subscribe รายการนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาชมซีรีส์เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ ค่ะ ใช่วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้พูดถึงเรื่องการประกวดความสำเร็จและการเติบโต แต่บางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของมงกุฎแต่มันคือใครสักคนที่เดินเคียงข้างเรามาตลอดค่ะ ช่วงท้ายรายการ IOMI Centella เขามี Exclusive Code สำหรับแฟนๆ รายการมาแจกด้วยนะคะ เพียงทักแชทไลน์ Official @IOMI_Official แล้วแจ้งโค้ด IOMI 875ก็สามารถซื้อ IOMI 1 กระปุก 30 เม็ดจากราคาปกติ 1,250 บาท เหลือเพียง 875 บาท เฉพาะแฟนๆ รายการเท่านั้นสิทธิ์มีจำนวนจำกัด สินค้าพร้อมจัดส่งและมีผู้เชี่ยวชาญดูแลให้คำปรึกษาตลอดการทานค่ะ